ลองจินตนาการดูว่า หากคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน เห็นดาวนับพันพร่างพรายอยู่เหนือหัว แล้วรู้หรือไม่ว่าหนึ่งในดาวที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กลับมีบทบาทสำคัญที่สุดต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ และหากไม่มีมัน โลกอาจจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มันมีมวลมากกว่าดาวเคราะห์ทุกดวงรวมกันกว่า 2.5 เท่า ใหญ่จนหากมันเติบโตมากกว่านี้อีกเพียงเล็กน้อย มันอาจกลายเป็นดาวฤกษ์ดวงที่2ของระบบสุริยะ แต่แม้จะไม่เรืองแสง มันกลับทรงอิทธิพลอย่างไม่น่าเชื่อ แรงดึงดูดของมันควบคุมดาวเคราะห์น้อยนับล้าน ปกป้องโลกจากหายนะระดับดาวเคราะห์ และอาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank ช่องที่เราจะพาคุณเจาะลึกเรื่องราวของจักรวาล วิทยาศาสตร์ และความลับที่โลกไม่เคยรู้ ในตอนนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปยังดาวพฤหัส ราชันแห่งระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ยักษ์ที่ไม่ใช่แค่ก้อนก๊าซลอยอยู่ในอวกาศ แต่เป็นผู้พิทักษ์เงียบที่คอยปกป้องโลกจากภัยพิบัติอันไร้ความปราณี ตั้งแต่การกำเนิดระบบสุริยะจนถึงวันนี้ที่เรากำลังตั้งคำถามว่า เรารู้จักมันจริงๆแล้วหรือยัง ดาวพฤหัสไม่ได้หมุนอย่างเชื่องช้าเหมือนยักษ์หลับ แต่กลับหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในระบบสุริยะ ทุกๆ 10 ชั่วโมง แรงเหวี่ยงนั้นสร้างสนามแม่เหล็กมหาศาลที่กลืนกินอนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศเข้ามาไว้ในอ้อมแขนของมันทำให้บริเวณรอบๆกลายเป็นรังสีที่รุนแรงที่สุดที่ยานอวกาศเคยสัมผัส มันคือโล่แม่เหล็กที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์จากนาซาก็ยังต้องคำนวณอย่างระมัดระวังเมื่อส่งยานเข้าไปใกล้ เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ยานทั้งลำหายไปในชั่วพริบตา แต่ถึงแม้เราจะรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ เรากลับยังรู้จักมันน้อยอย่างไม่น่าเชื่อ ใต้ชั้นเมฆสีส้มที่หมุนวนตลอดเวลา มีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน ทำไมมันถึงดึงดูดดาวหางเข้ามาชน แทนที่จะพุ่งตรงมายังโลก และมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าดวงจันทร์บางดวงของมันอาจมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ ยักษ์เงียบดวงนี้ไม่ได้แค่เป็นของตกแต่งที่อยู่ปลายขอบระบบสุริยะ แต่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อาจไขความลับของจักรวาลและชีวิต คำถามคือ เรารู้จักมันดีพอแล้วจริงหรือ ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลก ไม่ใช่10 เท่า แต่มากกว่า 200 เท่า ดาวเคราะห์ที่ใหญ่จนสามารถใส่ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะเข้าไปข้างในได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกมาก นั่นแหละคือดาวพฤหัส ตามข้อมูลล่าสุดจาก NASA และ JPL ดาวพฤหัสมีมวลเท่ากับ 2.5 เท่าของดาวเคราะห์ทั้งระบบรวมกัน ถ้าคุณมองมันจากอวกาศ มันไม่ได้เป็นแค่จุดกลมๆสีลายอัมพันธ์ แต่มันคือคลื่นมหึมาของก๊าซที่หมุนวนไม่หยุดโดยความเร็วและแรงดึงดูดมหาศาล พื้นผิวของดาวพฤหัสจริงๆแล้วไม่มีพื้นแบบที่เรารู้จัก มันคือโลกของก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่ถูกแรงกดอัดแน่นเข้าด้วยกันจนเกือบกลายเป็นของแข็ง นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าที่ใจกลางของมันอาจมีแกนโลหะขนาดยักษ์ถูกบดอัดไว้ใต้แรงดันที่สามารถบดขยี้โลหะให้กลายเป็นของเหลว และที่น่าทึ่งที่สุดคือท่ามกลางบรรยากาศที่หนาทึบของมันมีพายุที่หมุนวนมานานกว่า 350 ปี พายุที่ใหญ่กว่าโลกทั้งใบและสามารถกลืนเมืองนับพันเข้าไปได้ในคราวเดียว เราเรียกมันว่า Great Red Spot จุดแดงขนาดยักษ์ที่หมุนวนราวกับไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเครื่องหมายว่าดาวพฤหัสไม่เคยนิ่งมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเหมือนสัตว์ประหลาดที่มีชีวิตนักดาราศาสตร์พยายามส่งยานสำรวจเข้าใกล้ดาวพฤหัสหลายครั้งแต่ก็พบกับความท้าทายเสมอเพราะมันไม่ได้เป็นแค่ดาวเคราะห์ที่ใหญ่แต่มันยังมีสนามแม่เหล็กที่รุนแรงกว่าของโลกถึง 20,000 เท่า
สนามแม่เหล็กนี้เปลี่ยนบริเวณรอบตัวดาวให้กลายเป็นดงรังสีที่รุนแรง เหมือนกับเขตอันตรายที่สามารถทำลายวงจรของยานอวกาศได้ทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมภารกิจอย่างจูโน่ของนาซาถึงต้องออกแบบให้บินเป็นวงรียาว เข้าใกล้ดาวพฤหัสแค่เป็นบางช่วงแล้วเรียบหลบออกไป มันไม่ใช่การสำรวจธรรมดา แต่มันคือการฝ่าดงพายุระดับจักรวาล แต่ลองนึกดูว่าถ้าดาวพฤหัสดวงนี้หายไปจากระบบสุริยะจะเกิดอะไรขึ้นกับโลก โลกจะไม่มีแรงดึงดูดเสริมจากยักษ์ใหญ่ที่คอยคุมเสถียรภาพของวงโคจร ดาวหางนับพันที่เคยถูกเบี่ยงเบนจะพุ่งตรงเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ไม่มีใครรู้ว่าดาวพฤหัสเคยปกป้องโลกไว้มากแค่ไหน แต่ถ้ามันหายไปผลกระทบจะไม่ใช่แค่ทางดาราศาสตร์แต่คือการเปลี่ยนแปลงระดับเผ่าพันธุ์และทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่เปลือกนอกของดาวพฤหัสเท่านั้นยิ่งเราศึกษามันมากขึ้นเรากลับพบว่าเรายังแทบไม่รู้จักมันเลยดาวที่ดูเหมือนจะเปิดเผยทุกอย่างต่อหน้าตาเรากลับซ่อนบางสิ่งไว้ลึกเกินกว่าที่เราคาดคิดแต่ความยิ่งใหญ่ของดาวพฤหัสไม่ได้จบแค่เรื่องขนาดหรือพายุหมุนที่ใหญ่กว่าทวีปมันคือสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในระบบสุริยะที่ถึงขั้นสามารถกลืนยานอวกาศให้เงียบหายไปได้สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 20,000 เท่าและแผ่ขยายออกไปในอวกาศไกลกว่าดวงจันทร์ไอโอเสียอีกทำให้เกิดเขตที่เรียกว่าแมกนิโตสเฟียร์ซึ่งสามารถดักจับอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์คล้ายโล่พลังงานมหาศาลที่โอบล้อมร่างของมันภายในเขตนี้รังสีสามารถฆ่ามนุษย์ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงยานจูโน่ของนาซาต้องบินหลบเข้าใกล้เฉพาะจุดเพื่อไม่ให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ถูกทำลายและแม้จะอยู่ห่างจากพื้นผิวหลายหมื่นกิโลเมตรยานก็ยังสัมผัสได้ถึงคลื่นแม่เหล็กแรงระดับแผ่นดินไหวแรงดึงดูดของดาวพฤหัสก็ไม่ธรรมดามันแรงขนาดที่ถ้าคุณยืนอยู่บนก้อนหินลอยกลางบรรยากาศของมันคุณจะหนักขึ้นเกือบ3 เท่าตัวจากบนโลกและสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือไม่มีใครเคยแตะพื้นของดาวพฤหัสเลยเพราะมันอาจไม่มีพื้นผิวจริงๆมันเป็นดาวยักษ์ก๊าซที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมที่ระดับความลึกบางชั้นก๊าซเหล่านี้กลายสภาพเป็นของเหลวแล้วที่ลึกลงไปกว่านั้นล่ะแรงดันสูงมากจนไฮโดรเจนกลายเป็นของแข็งโลหะใช่คุณฟังไม่ผิดไฮโดรเจนกลายเป็นโลหะเหลวซึ่งอาจเป็นแหล่งกำเนิดของสนามแม่เหล็กอันรุนแรงนั้นและที่ศูนย์กลางของมันเราก็ยังไม่รู้ว่ามีแกนที่เป็นของแข็งหรือไม่บางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีแกนขนาดเท่ากับโลกบางทฤษฎีบอกว่าไม่มีเลยเป็นเพียงการไหลเวียนของเหลวร้อนที่ไม่มีขอบเขตแต่นั่นยังไม่ใช่ปริศนาเดียวดาวพฤหัสยังหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในระบบสุริยะเร็วกว่าทุกดวงดาวในละแวกเดียวกันเพียง10 ชั่วโมงก็หมุนครบรอบหนึ่งความเร็วขนาดนี้ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงมหาศาลทำให้มันบวมพองตรงเส้นศูนย์สูตรกลายเป็นดาวที่แบนผิดปกติและนี่คือปรากฏการณ์ที่มนุษย์ยังไม่มีเทคโนโลยีใดเข้าไปสัมผัสตรงกลางได้ดาวพฤหัสยังคงซ่อนบางสิ่งที่เราอาจยังไม่พร้อมจะเข้าใจในห้วงความเวิ้งว้างของจักรวาลมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแต่ยังทำหน้าที่เหมือนโล่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีดาวพฤหัสบดีคือยักษ์แห่งแรงโน้มถ่วงมวลของมันมากกว่าดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะรวมกันถึง 2.5 เท่าและสิ่งนี้เองที่ทำให้มันกลายเป็นประการหน้าด่านของโลกนักวิทยาศาสตร์รู้มานานแล้วว่าวงโคจรของดาวพฤหัสทำให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการเป็นเครื่องดูดซับอุกกาบาตหากเปรียบเทียบกับสนามแม่เหล็กหรือเกราะพลังงานในนิยายวิทยาศาสตร์มันอาจเป็นสิ่งใกล้เคียงที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นจริงปี 1994
มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นและมันเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติไปตลอดกาลดาวหางชื่อว่า Shoemaker-Levy 9 ซึ่งเดิมทีโคจรผ่านบริเวณนอกของระบบสุริยะถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสจับไว้ได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของมันภาพที่ส่งกลับมายังโลกจากกล้องโทรทัศน์ในเวลานั้นแสดงให้เห็นเศษซากของดาวหางถูกดึงสลายเป็น 21 ชิ้นและแต่ละชิ้นพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสด้วยพลังงานมหาศาลหนึ่งในการปะทะนั้นปลดปล่อยพลังงานมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกรวมกันในชั่วพริบตาเดียวหากไม่มีดาวพฤหัสคอยดูดซับการปะทะเหล่านี้ไว้จุดที่โดนพุ่งชนอาจไม่ใช่ดาวพฤหัสแต่คือโลกที่ไม่มีเกราะป้องกันแบบยักษ์ใหญ่เช่นนี้ดร. เคลียร์ โฮเนอร์นักวิจัยจาก University of Southern Queensland ร่วมกับ Patrick Jones ได้ศึกษาผลกระทบของดาวพฤหัสในฐานะตัวกรองอุกกาบาตและตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Astrobiology ปี 2008 พวกเขาพบว่าการมีอยู่ของดาวพฤหัสช่วยลดโอกาสการพุ่งชนโลกได้จริงโดยเฉพาะจากวัตถุที่มีวิถีโคจรแบบ Long Period Comets และ Trans-Neptunian Objects กล่าวอีกในหนึ่งโลกอาจเคยถูกลบล้างมาแล้วหลายครั้งถ้าไม่มียักษ์ตนนี้ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวที่ดาวพฤหัสพิสูจน์บทบาทนี้แต่ทุกการโคจรทุกวงรอบของมันคือการเฝ้าระวังเงียบๆเพื่อปกป้องโลกและหากเราขยายมุมมองออกไปการมีดาวเคราะห์ยักษ์ใกล้เคียงกับวงโคจรของดาวเคราะห์หินแบบโลกอาจเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการเกิดชีวิตในระดับจักรวาลคำถามคือระบบสุริยะของเราพิเศษหรือเป็นเพียงแบบจำลองธรรมดาในจักรวาลที่ซับซ้อนในเงามืดของดาวพฤหัสซึ่งครองบัลลังก์กลางระบบสุริยะยังมีโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่โลกของเราไม่ใช่ดาวเคราะห์ไม่ใช่ดาวเคราะห์แคระแต่มันคือดวงจันทร์ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์มากกว่า90ดวงแต่ในบรรดาพวกมันมีเพียงไม่กี่ดวงที่กลายเป็นตำนานในสายตาของนักดาราศาสตร์และหนึ่งในนั้นคือยูโรปาอาจมีปริมาณน้ำมากกว่าทะเลทุกแห่งบนโลกรวมกันและนั่นคือเบาะแสแรกของคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งดวงจันทร์ยูโรปาไม่ใช่แค่ก้อนน้ำแข็งลอยคว้างแต่มันอาจเป็นโลกน้ำแข็งที่มีมหาสมุทรซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวนาซาเคยเปรียบเทียบไว้อย่างน่าทึ่งว่ามหาสมุทรใต้พื้นน้ำแข็งของยูโรปามีเส้นผิวหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแตกยาวหลายพันกิโลเมตรนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแรงดึงดูดจากดาวพฤหัสทำให้ชั้นน้ำแข็งภายนอกเคลื่อนไหวเสียดสีกันสร้างความร้อนและเป็นไปได้ว่าความร้อนนี้อาจทำให้น้ำใต้เปลือกแข็งไม่แข็งตัวนี่ไม่ใช่แนวคิดใหม่นักวิทยาศาสตร์จากภารกิจกาลิเลโอเคยตรวจพบสัญญาณแม่เหล็กผิดปกติจากยูโรปาซึ่งอาจบ่งบอกถึงการมีอยู่ของน้ำเค็มที่ไหลเวียนอยู่ภายในแต่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือในปี 2012 กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้บันทึกภาพที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองยูโรปาอีกครั้งพบน้ำพุร้อนพุ่งจากพื้นน้ำแข็งขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศราวกับว่าใต้ยูโรปากำลังหายใจกลไกเหล่านี้คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ใต้มหาสมุทรของโลกบริเวณรอยแยกเปลือกโลกที่ซึ่งน้ำเดือดและแร่ธาตุไหลเวียนในความมืดมิดและในที่แบบนั้นเราค้นพบชีวิตแล้วถ้ายูโรปามีเงื่อนไขเดียวกันเรากำลังพูดถึงโลกใบหนึ่งที่อาจซุกซ่อนระบบนิเวศใต้เปลือกน้ำแข็งในความมืดนิรันดร์โดยไม่ต้องมีแสงอาทิตย์เลยด้วยซ้ำและยูโรปาไม่ใช่ดวงเดียวแกนีมีดดวงจันทร์อีกดวงของดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและมีสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยพบในวัตถุเล็กขนาดนี้ภารกิจจูโน่ของนาซาตรวจพบว่าแกนีมีดอาจมีชั้นน้ำแข็งและน้ำของเหลวสลับกันเป็นชั้นๆคล้ายกับเลเยอร์ของโลกในเวอร์ชั่นที่เยือกเย็นและนิ่งเงียบกว่า
ส่วนคัลลิสโตดวงจันทร์ที่เก่าแก่ที่สุดในระบบสุริยะมีพื้นผิวที่เต็มไปด้วยรอยกระแทกโบราณแต่ข้างในของมันอาจยังเก็บน้ำเอาไว้ในระดับอุณหภูมิที่หนาวเหน็บกว่า-140 องศาเซลเซียสการที่น้ำจะคงสถานะเป็นของเหลวจำเป็นต้องมีพลังงานและพลังงานนั้นอาจมาจากแรงโน้มถ่วงที่ยืดหดดวงจันทร์เหมือนกับที่ยูโรปากำลังเผชิญสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบดวงจันทร์ของดาวพฤหัสจึงไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมดาแต่มันคือเงื่อนไขสมบูรณ์แบบของการก่อกำเนิดชีวิตรูปแบบใหม่และบางทีคำว่าชีวิตในเอกภพอาจไม่ต้องหมายถึง DNA แบบโลกเราก็ได้แต่สิ่งที่ทำให้ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสน่าสนใจกว่าภูเขาน้ำแข็งธรรมดาในอวกาศคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนักดาราศาสตร์เชื่อว่าใต้เปลือกน้ำแข็งของดวงจันทร์อย่างยูโรปาและแกนิมีดอาจมีมหาสมุทรลึกหลายกิโลเมตรที่โอบล้อมทั้งดวงเหมือนเปลือกโลกที่กลับด้านหากเป็นจริงนี่ไม่ใช่แค่น้ำแข็งแต่มันคือโลกใต้น้ำที่สมบูรณ์แบบอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์หลายร้อยล้านกิโลเมตรแหล่งพลังงานไม่ใช่แสงแต่คือแรงโน้มถ่วงที่บิดตัวของดาวพฤหัสเอง Tidal Heating หรือความร้อนจากแรงดึงโน้มถ่วงทำให้แกนกลางของดวงจันทร์เหล่านี้ไม่เคยหลับแม้ในโลกที่ไร้แสงก็ยังมีพลังงานให้ชีวิตอุบัติภารกิจจูสขององค์การอวกาศยุโรป ESA ถูกปล่อยในปี 2023 และกำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์น้ำแข็งเหล่านี้โดยตรงจุดหมายแกนิมีดดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองและอาจมีมหาสมุทรลึกถึง100 กิโลเมตรและในปี 2030 จูสจะเข้าสู่วงโคจรของแกนนิมีดอย่างเต็มตัวเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบใต้เปลือกน้ำแข็งด้วยเรดาร์คลื่นพิเศษทำไมต้องลึกถึงขนาดนั้นเพราะถ้ามีน้ำและมีแหล่งพลังงานก็อาจมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ที่นั่นจริงๆไม่ใช่แค่จุลชีพบางทฤษฎีเชื่อว่าระบบนิเวศใต้น้ำอาจซับซ้อนเทียบเท่ามหาสมุทรลึกของโลกเรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ในที่มืดหนาวและโดดเดี่ยวโดยไม่มีแสงอาทิตย์แม้เพียงนิดเดียวและทั้งหมดนี้อยู่ภายในวงโคจรของดาวพฤหัสเพียงไม่กี่ล้านกิโลเมตรจากมันดวงจันทร์คัลลิสโตก็ไม่ธรรมดาแม้พื้นผิวจะเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตแต่ข้อมูลจากยานกาลิเลโอชี้ว่าอาจมีชั้นน้ำใต้ดินที่ยังคงตัวได้จุดที่น่าสนใจคือน้ำในระบบดาวพฤหัสเหล่านี้อาจมากกว่าบนโลกทั้งใบรวมกันและถ้าน้ำคือเงื่อนไขของชีวิตดาวพฤหัสอาจไม่ใช่แค่ยักษ์ก๊าซแต่เป็นผู้เลี้ยงดูระบบชีวภาพใหม่ทั้งระบบแต่คำถามคือเรากำลังเข้าใกล้คำตอบนั้นมากแค่ไหนปัจจุบัน NASA และ ESA กำลังวางแผนภารกิจใหม่ที่เจาะลึกถึงการลงจอดบนยูโรปาโดยตรงด้วยหัวเจาะน้ำแข็งเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำหรือแม้แต่ DNA ต่างดาวหากเจอสิ่งใดนี่ไม่ใช่การค้นพบแต่มันคือการเขียนประวัติศาสตร์มนุษยชาติใหม่โลกอาจไม่ใช่ที่เดียวที่ชีวิตถือกำเนิดและดาวพฤหัสก็อาจไม่ได้มีแค่หน้าที่ปกป้องโลกแต่อาจเป็นเรือนอนสำหรับชีวิตจากดวงจันทร์ที่มันโอบไว้ด้วยแรงโน้มถ่วงดาวพฤหัสจะเป็นผู้พิทักษ์หรือผู้ให้กำเนิดเราอาจยังไม่รู้แต่ภารกิจทั้งจูสและจูโน่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่คำตอบและเมื่อถึงวันนั้นดวงจันทร์น้ำแข็งเหล่านี้อาจเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาลในความเวิ้งว้างของจักรวาลมีเพียงไม่กี่สิ่งที่ปลุกความอยากรู้อย่างเร่งเร้าในหมู่นักวิทยาศาสตร์ได้เท่ากับดาวพฤหัสจากภาพถ่ายจางๆสมัย Voyager 1 และ 2 จนถึงภาพความละเอียดสูงจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความรู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจมันจริงๆและนั่นนำไปสู่สิ่งที่เรียกได้ว่าสงครามแห่งการสำรวจที่ไม่ได้ใช้ปืนหรือกองทัพแต่ใช้เทคโนโลยีวิทยาการและความทะเยอทะยานในนามของมวลมนุษย์จุดเริ่มต้นของสมรภูมิต้องย้อนกลับไปยังโครงการกาลิเลโอในปี 1989
ยานอวกาศลำนี้ของนาซาใช้เวลา 6 ปี เดินทางไปถึงวงโคจรของดาวพฤหัสในปี 1995 มันคือภารกิจแรกที่ได้โคจรรอบดาวพฤหัสโดยตรง และเป็นครั้งแรกที่เราส่งหัววัดลงทะลุชั้นบรรยากาศอันบ้าคลั่งของดาวยักษ์ แต่ภารกิจกาลิเลโอเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความทะเยอทะยาน เพราะสิ่งที่มันเปิดเผยกลับทำให้เกิดคำถามมากขึ้นกว่าคำตอบ สนามแม่เหล็กมหาศาล ความปั่นป่วนของบรรยากาศ และสัญญาณแปลกประหลาดจากดวงจันทร์ยูโรปา นี่เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่นาซาจะปล่อยให้เงียบหายไปเฉยๆ ปี 2011 นาซาปล่อยยานจูโน่ขึ้นสู่อวกาศ ด้วยเป้าหมายเดียวที่ชัดเจน เข้าไปใกล้กว่าที่เคย ยานจูโน่ใช้เทคโนโลยีแผงโซลาร์เซลล์แทนการใช้พลังงานนิวเคลียร์ และด้วยเส้นทางอ้อมโลกเพื่อเพิ่มความเร็ว มันไปถึงดาวพฤหัสในปี 2016 นับแต่นั้นโลกได้รับข้อมูลที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดสัมผัสมาก่อน ภาพอินฟราเรดของพายุขั้วโลก ความปั่นป่วนในแกนแม่เหล็ก และหลักฐานว่าแกนกลางของดาวพฤหัสอาจจะไม่เป็นของแข็ง จูโน่ยังได้บินเฉียดผ่านดวงจันทร์ที่สำคัญอย่างแกนิมีดและยูโรปา พร้อมส่งข้อมูลความละเอียดสูงกลับมายังโลก เพียงพอที่จะจุดประกายความสนใจระดับนานาชาติ ปี 2023 องค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA ปล่อยภารกิจ JUICE Jupiter Icy Moons Explorer เป้าหมายชัดเจนไม่ใช่แค่สำรวจดาวพฤหัส แต่มุ่งหน้าไปยังยูโรปา คาลิสโต และแกนิมีดเพื่อหาหลักฐานของมหาสมุทรใต้ผิวน้ำแข็ง นี่ไม่ใช่การสำรวจธรรมดา แต่มันคือการค้นหาเงื่อนงำว่า มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในที่ที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้าจูสพบสัญญาณของน้ำหรือสารอินทรีย์บนยูโรปา ความเข้าใจของเราต่อชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ความทะเยอทะยานของนาซาและ ESA ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสันโดษ ประเทศจีนประกาศแผนจะส่งยานสำรวจไปยังระบบดาวพฤหัสในช่วงกลางทศวรรษ 2030 ภารกิจที่ชื่อว่าเทียนเวนซีถูกวางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน เพื่อแข่งขันกับโลกตะวันตกในสนามของวิทยาศาสตร์เชิงลึก เมื่อความรู้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ใครก็ตามที่เปิดเผยความลับของดาวพฤหัสได้ก่อน อาจกลายเป็นผู้นำในการนิยามอนาคตของการสำรวจระบบสุริยะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกล้องหรือยานลำใดลำหนึ่ง แต่มันคือสงครามเย็นเวอร์ชั่นจักรวาลที่เดิมพันด้วยคำถามเดียว เราอยู่คนเดียวในเอกภพหรือไม่ จูสไม่ใช่แค่ชื่อของน้ำผลไม้ มันคือความหวังของมนุษยชาติในการเปิดประตูสู่สิ่งที่อาจเป็นชีวิตนอกโลก นี่คือภารกิจที่องค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA วางเดิมพันครั้งใหญ่ลงบนเส้นทางสู่วงโคจรของดาวพฤหัส ในปี 2023 ยานจูสถูกปล่อยขึ้นจากฐานปล่อยจรวดในคูรูกายาอาน่า โดยมีจุดหมายไม่ใช่ดาวพฤหัสโดยตรง แต่คือดวงจันทร์น้ำแข็ง3 ดวง คาลิสโต แกนิเมด และยูโรปา ที่อาจซ่อนมหาสมุทรไว้ใต้เปลือกน้ำแข็ง และที่นั่นอาจมีบางสิ่งเคลื่อนไหว ความซับซ้อนของภารกิจนี้คือการบินโฉบผ่านแรงโน้มถ่วงหลายรอบ จูสจะใช้ Gravity Assist ผ่านโลก ดวงจันทร์ วีนัส และกลับมาโฉบโลกอีกรอบ เพื่อสะสมความเร็ว พอจะเดินทางสู่ยักษ์ใหญ่แห่งระบบสุริยะ ระหว่างนั้นนาซาก็ไม่ได้นิ่งเฉย หลังจากภารกิจจูโน่ที่ทำให้เรารู้จักโครงสร้างของสนามแม่เหล็ก และค้นพบว่าภายในดาวพฤหัสอาจไม่ได้มีแกนแข็งอย่างที่เคยเชื่อ ขณะเดียวกันยานยูโรปาคลิปเปอร์ของนาซาก็ถูกพัฒนาควบคู่กับจูสแม้ต่างค่ายแต่จุดหมายเดียวกันยูโรปาดวงจันทร์เล็กที่อาจมีน้ำปริมาณมากกว่าโลกทั้งใบรวมกัน และแล้วสิ่งที่เคยเป็นการแข่งขันเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นพันธมิตรชั่วคราวจูสจะทำหน้าที่สำรวจวงกว้างส่วนคลิปเปอร์จะเจาะลึกยูโรปาอย่างเฉพาะเจาะจงภาพจากภารกิจทั้งสองจะถูกถักทอร่วมกันเพื่อวาดแผนที่โลกใต้น้ำในอีกระบบสุริยะหนึ่ง
แต่ไม่ใช่แค่ NASA กับ ESA จีนเองก็ประกาศภารกิจเทียนเวนไวที่วางแผนสำรวจดาวพฤหัสและดวงจันทร์ในช่วงปี 2030 เพื่อก้าวให้ทันในสนามวิทยาศาสตร์อวกาศเชิงลึก ในมุมหนึ่งมันคือสงคราม แต่ในอีกมุมมันคือการถักทอความรู้ด้วยมือของหลายชาติ เพื่อไขปริศนาเดียวกัน มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นหรือไม่ เครื่องมือสำรวจล้ำสมัยถูกพัฒนาอย่างไม่หยุดยัง้ง สเปกโทรมิเตอร์ตรวจจับแสงอินฟราเรดเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบน้ำแข็ง แมกเนโตมิเตอร์จับความเคลื่อนไหวของสนามแม่เหล็กที่อาจบอกว่ามีน้ำใต้ผิวดวงจันทร์ และเรดาร์ที่สามารถเจาะทะลุพื้นผิวลงไปหลายกิโลเมตร หากเครื่องมือเหล่านี้ยืนยันว่ามีน้ำ มีความร้อน และมีสารอินทรีย์ มันอาจเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนอนาคตของวิทยาศาสตร์ เปลี่ยนทิศทางของมนุษยชาติ และอาจเปลี่ยนความหมายของคำว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาล เรามีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี ทั้งเรื่องวงโคจร สนามแม่เหล็ก ระบบดวงจันทร์ หรือแม้กระทั่งโครงสร้างของพายุหมุนขนาดยักษ์ที่โหมกระหน่ำมาตลอดหลายร้อยปี แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้กลับมีมากกว่าสิ่งที่เรารู้เสียอีก คำถามที่ฟังดูง่ายๆอย่างดาวพฤหัสมีพื้นผิวหรือไม่ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามที่ควรตอบได้ในไม่กี่วินาที แต่ความจริงมันคือประตูบานแรกสู่ปริศนาที่ยังไม่มีใครไขได้ ดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวหินแบบโลก มันคือดาวก๊าซยักษ์ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก เมื่อคุณเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของมัน คุณจะไม่พบพื้นดิน ไม่พบภูเขา ไม่พบที่ให้ยืน มีแต่ก๊าซที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับความลึก นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า ถ้าคุณดำดิ่งลงไปลึกพอ ความดันจะสูงมากจนทำให้ไฮโดรเจนแปรสภาพเป็นของเหลว และในที่สุดเป็นโลหะไฮโดรเจน โลหะไฮโดรเจนไม่ใช่วัสดุที่คุณจะพบเจอได้บนโลก มันคือภาวะสุดขั้วของสสารที่มีเพียงแรงกดมหาศาลเท่านั้นที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ และใต้ชั้นนั้นบางทฤษฎีเสนอว่า อาจมีแกนกลางที่เป็นของแข็งที่ประกอบด้วยธาตุหนักคล้ายกับโลกของเรา แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงสมมุติฐาน เพราะไม่มีใครเคยเห็นมันด้วยตา ไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถมองผ่านชั้นบรรยากาศหนาทึบและแรงกดระดับนรกของมันได้ แม้แต่ยานจูโน่ที่โคจรรอบดาวพฤหัสมากกว่าทศวรรษก็ยังไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ตรงๆ เพราะปัญหาไม่ใช่แค่ลึก แต่มันคือลึกเกินจะยังถึง ถ้าคุณลองจินตนาการว่าเราใช้โพรบเจาะลงไปตรงจุดที่เรียกว่าพื้นผิว สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ มันจะถูกบีบอัดจนแหลกละเอียดภายในไม่กี่วินาที ความดันภายในดาวพฤหัสอาจสูงกว่าพื้นผิวโลกนับล้านเท่า ไม่มีวัสดุใดที่เราสร้างได้ในปัจจุบันที่จะทนแรงนั้นได้แม้แต่วินาที แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของปริศนา สิ่งที่ยิ่งน่าชงนกว่านั้นคือ แรงโน้มถ่วงภายในดาวพฤหัสมีผลกระทบต่อวิถีโคจรของวัตถุต่างๆ อย่างละเอียดจนน่าตกใจ ยานอวกาศที่ผ่านเข้าใกล้ เช่น Voyager หรือ Galileo ต้องคำนวณเส้นทางอย่างแม่นยำระดับนาโนวินาที และจากข้อมูลเหล่านั้นทำให้เราตั้งสมมุติฐานใหม่ว่า บางทีแกนกลางของดาวพฤหัสอาจไม่ได้เป็นก้อนแข็ง แต่อาจเป็นสสารที่ปั่นป่วนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่ไม่มีขอบเขตแน่นอนระหว่างของแข็ง ของเหลวและพลาสมา และถ้านั่นคือความจริง ทุกสิ่งที่เราใช้สร้างแบบจำลองดาวเคราะห์ในจักรวาลอาจต้องเขียนใหม่ทั้งหมด แต่สิ่งที่ลึกลับที่สุดเกี่ยวกับดาวพฤหัสอาจไม่ใช่ขนาดของมันหรือพายุที่หมุนวนมานานหลายร้อยปี มันคือคำถามที่เรายังไม่เคยมีคำตอบอย่างแน่ชัด ดาวพฤหัสไม่มีพื้นผิวแน่นอน ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเดินบนดาวพฤหัสได้อย่างไร เพราะมันไม่ได้เป็นหินแข็งแบบโลก มันคือดาวก๊าซยักษ์ที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม
ความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลึกลงไปจนถึงจุดที่เราไม่สามารถแยกได้ว่าตรงไหนคือฟ้าและตรงไหนคือพื้นเมื่อคุณดำดิ่งลงไปใต้เมฆชั้นนอกของดาวพฤหัสคุณจะพบกับแรงดันที่สูงขึ้นเรื่อยๆแบบทวีคูณแรงดันที่มากกว่าโลกนับล้านเท่าจนกระทั่งทุกอย่างจะถูกบดขยี้ไม่มีภารกิจใดเคยลงไปถึงแกนกลางของมันได้แม้แต่ยานกาลิเลโอที่พุ่งทะลุบรรยากาศในปี 1995 ก็ถูกทำลายไปก่อนที่จะไปถึงส่วนลึกแล้วข้างในนั้นคืออะไรนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าใต้ก๊าซเหล่านั้นอาจมีชั้นที่เรียกว่าไฮโดรเจนโลหะสถานะของไฮโดรเจนที่ถูกบีบอัดด้วยแรงดันจนกลายเป็นโลหะนำไฟฟ้าได้สร้างสนามแม่เหล็กขนาดมหึมาให้กับดาวพฤหัสแต่ยังไม่มีใครยืนยันว่าแกนกลางของดาวพฤหัสคืออะไรกันแน่เป็นหินแข็งเป็นน้ำแข็งโลหะหรือมันไม่มีแกนเลยข้อมูลจากยานจูโน่ชี้ว่าดาวพฤหัสอาจมีแกนกลางที่กระจายตัวไม่ใช่ของแข็งไม่ใช่ของเหลวแต่คือการรวมตัวของวัตถุหนาแน่นที่คล้ายจะเป็นแกนแต่ไม่รวมกันเป็นก้อนเรากำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่บนโลกความจริงที่เรายังไม่เข้าใจและนั่นนำไปสู่คำถามที่น่ากลัวที่สุดดาวพฤหัสคือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนดาวเคราะห์อื่นมันเกิดก่อนโลกก่อนดวงจันทร์ก่อนแม้แต่ระบบสุริยะจะมีรูปแบบที่เรารู้จักเพราะดาวพฤหัสเก็บวัสดุเริ่มต้นจากยุคต้นกำเนิดสุริยะไว้มากที่สุดมันจึงอาจเป็นไทม์แคปซูลที่ซ่อนอดีตไว้ในชั้นบรรยากาศของมันแต่เรากลับไม่สามารถอ่านมันได้เพราะทุกครั้งที่เราส่งยานไปก็เหมือนเอาเข็มจิ้มภูเขาน้ำแข็งข้อมูลที่ได้กลับมาคือเสี้ยวเล็กๆของความจริงที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจทั้งจักรวาลนั่นทำให้บางนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราควรหยุดมองดาวพฤหัสเป็นแค่ดาวดวงหนึ่งและเริ่มมองมันเหมือนห้องทดลองของธรรมชาติที่บีบอัดแรงดันพลังงานวัสดุแล้วเวลาไว้ในจุดเดียวถ้าเราสามารถเข้าใจดาวพฤหัสได้ทั้งหมดเราอาจไขความลับของดาวฤกษ์ของการกำเนิดดาวและแม้แต่ของการเริ่มต้นของชีวิตเองแต่คำถามก็คือเราจะเข้าใจมันได้จริงๆหรือดาวพฤหัสไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมันคือราชันยักษ์ผู้แบกรับทั้งแรงโน้มถ่วงและความลับที่ลึกเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจแรงดึงดูดของมันเปลี่ยนเส้นทางของอุกกาบาตนับพันปกป้องโลกโดยที่เราไม่เคยรู้ตัวบางครั้งมันก็ยอมรับการปะทะแทนเราเหมือนกำแพงเงียบงันในอวกาศอันไร้เสียงแต่ดาวพฤหัสไม่ได้หยุดอยู่แค่การปกป้องมันยังโอบล้อมดวงจันทร์น้ำแข็งที่อาจซ่อนชีวิตไว้เบื้องล่างแกนที่ไม่มีใครเข้าถึงได้สนามแม่เหล็กที่แรงกว่าสิ่งใดในระบบสุริยะคลื่นพายุที่ไม่มีที่ไหนในจักรวาลเหมือนในทุกจังหวะที่เราส่งยานไปถึงมันมนุษย์ไม่ได้แค่มองหาคำตอบว่ามันคืออะไรแต่เรากำลังค้นหาคำถามใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองดาวพฤหัสคือผู้เฝ้ามองที่เงียบงันคือผู้พิทักษ์ที่เรามองข้ามและอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่การเข้าใจชีวิตนอกโลกถ้าดาวพฤหัสไม่ใช่แค่ก้อนก๊าซแล้วมันคืออะไรกันแน่ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเราแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรากับ Deep Think Tank สวัสดีครับ